แก้วบ้านแม่เลยเราต้มเนยยังต้มงอนละยั่วๆดูอร่อยมากขลำกุ้งคือบักเวนน้องเป็นแซวยั่วๆจ้าเบิ้งแซวยั่วๆจ้าเป็นหน้าแซ่บๆดูหน้าแซ่บทำให้แสบบละครเวทจงไปอยู่มันเท่าเลยละหายังตายาวไม่ใช่กระปูเยอะกินกระปุกดิบๆด้วยล่ะ